สีฮานุวิวเป็นเมืองชายฝั่งทะเลในกัมพูชาที่เคยขึ้นชื่อเรื่องชายหาดที่สวยงามมีน้ำทะเลใสสะอาดตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศกัมพูชาติดกับอ่าวไทยสีฮานุวิวนับว่าเป็นเมืองชายทะเลยอดนิยมมากที่สุดของประเทศกัมพูชาหากเราย้อนเวลากลับไปดูเป้าหมายเดิมของเมืองสีฮานุวิวที่ได้ถูกวางไว้คือให้เป็นจุดศูนย์กลางของเส้นทางโลจิสติกและพื้นที่เมืองอุตสาหกรรมเช่นเดียวกับเมืองเซินเจิ้นในประเทศจีนแต่ปัจจุบันภาพลักษณ์ของสีฮานุวิวกลายมาเป็นมาเก๊าแห่งอาเซียนและลาสเวกัสแห่งอาเซียนหรือเปรียบได้กับสวรรค์ของเหล่านักพนันไม่เพียงแค่นั้นเมืองแห่งนี้ยังถูกระบุว่าเป็นศูนย์กลางของการนำพาคนมาทำงานเกี่ยวกับอาชญากรรมไซเบอร์สำนักข่าวอัลจาซีราเคยรายงานว่าพบสถานที่ที่ถูกใช้เป็นฐานอาชญากรรมไซเบอร์กระจายอยู่ทั่วสีฮานุวิวทั้งบริเวณริมชายทะเลและบริเวณโดยรอบของเมืองมีทั้งชาวจีนที่ได้สัญชาติกัมพูชาและชาวกัมพูชาที่มีส่วนเกี่ยวข้องอยู่เบื้องหลังเราย้อนไปดูความเป็นมาของเมืองสีฮานุวิวกันค่ะย้อนกลับไปในปี 2010 สีฮานุวิวได้เริ่มเปลี่ยนไปหลังจากที่กัมพูชาประกาศแผนพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษในสีฮานุวิวและเป็นเมืองยุทธศาสตร์รองรับโครงการ BRI ของจีนซึ่งแน่นอนต้องอาศัยทุนต่างชาติที่เข้ามาช่วยขับดันการเติบโตเศรษฐกิจและกลุ่มทุนจีนก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามาในปี 2016 สีฮานุวิวพลิกโฉมได้กลายเป็นเมืองใหม่ทันสมัยมีโครงสร้างพื้นฐานท่าเรือสมัยใหม่ถนนใหญ่ทางด่วนคอนโดมิเนียมโรงแรมตึกอาคารสูงคาสิโนร้านอาหารจนผู้คนกล่าวขานกันว่าสีฮานุจะเจริญเติบโตเป็นเซินเจิ้นน้อยในปี 2018 ทุนจีนได้หลั่งไหลเข้ามาในสีฮานุวิวขณะเดียวกันรัฐบาลกัมพูชาก็สนับสนุนธุรกิจบ่อนคาสิโนผลักดันสีฮานุวิวเป็นมาเก๊าแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งในช่วงไม่กี่ปีนี้เองที่การเติบโตเศรษฐกิจของสีฮานุวิวได้ทำให้ราคาอสังหาในท้องถิ่นสูงขึ้นเจ้าของโครงการอสังหาต่างร่ำรวยในชั่วข้ามคืนชาวจีนหลายหมื่นคนหลั่งไหลเข้ามาทำงานในบ่อนและภาคบริการของสีฮานุวิวในปี 2019 รัฐบาลจีนได้ปราบปรามล้างบางแก๊งอาชญากรรมจีนที่แพร่กระจายไปทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ส่งแรงกดดันให้กัมพูชาประกาศให้การพนันออนไลน์เป็นสิ่งผิดกฎหมายในเดือนสิงหาคมของปีนั้นกลุ่มทุนจีนจึงเริ่มถอนทุนออกจากสีฮานุวิวและจากนั้นมาเศรษฐกิจสีฮานุวิวก็เริ่มซบเซาและตกลงอย่างรวดเร็วอีกทั้งในปี 2020 โรคโควิดได้แพร่ระบาดใหญ่ไปทั่วโลกยิ่งซ้ำเติมเศรษฐกิจของสีฮานุวิวทำให้สำนักงานบริษัทหลายแห่งทยอยปิดตัวอาคารที่ว่างเปล่าได้ถูกแก๊ง call center เข้ายึดเป็นศูนย์ปฏิบัติการประกอบกับปัญหาภาคอสังหาริมทรัพย์ในจีนที่มีปัญหายืดเยื้อมาหลายปีกลุ่มทุนจีนจึงเริ่มแห่ถอนตัวออกจากสีฮานุวิวทำให้คนท้องถิ่นตกงานกันระนาวเริ่มเกิดความขัดแย้งโดยเฉพาะความขัดแย้งระหว่างนักลงทุนอสังหาจีนกับคนท้องถิ่นที่ถือกรรมสิทธิ์ที่ดินภาคเศรษฐกิจแทบทั้งหมดของสีฮานุวิวนั้นขับเคลื่อนไปด้วยทุนจีนที่ไหลเข้ามาไม่หยุดหย่อนจากข้อมูลสถิติของสภาเพื่อการพัฒนากัมพูชาระบุว่าปี 2022 ภาคการลงทุนต่างประเทศในสีฮานุวิวมีมูลค่า 1,900 ล้านเหรียญสหรัฐซึ่ง90%มาจากชาวจีนในปี 2022 สื่อท้องถิ่นรายงานโดยอ้างข้อมูลเจ้าหน้าที่ในสีฮานุวิวว่ามีตึกร้างในเมืองมากกว่า 1,000 หลังกระแสนักท่องเที่ยวจีนที่กลับมายังกัมพูชาสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งกัมพูชาเผยว่าเมื่อปี 2023 นักท่องเที่ยวชาวจีนมาเที่ยวกัมพูชาเพียง 550,000 คนลดลงจากปี 2019 และกลุ่มผู้โดยสารที่มาลงณสนามบินนานาชาติสีฮานุวิวมีเพียง 15,754 คนลดลงจากปี 2019 ถึง98%ในปี 2024 นายกรัฐมนตรีแห่งกัมพูชานายฮุนมานิตประกาศมาตรการส่งเสริมการลงทุนในสีฮานุวิวโดยมาตรการแรกสุดคือให้สิทธิพิเศษการยกเว้นภาษีรายได้สำหรับนักลงทุนที่ประสงค์มารับช่วงการก่อสร้างตึกที่สร้างค้างไว้รัฐบาลกัมพูชาประมาณว่าจะต้องใช้เงินลงทุนก้อนใหม่ถึง 1,100 ล้านเหรียญสหรัฐเพื่อสร้างตึกร้างต่อให้เสร็จและยังมีอีกหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่พึ่งพาเงินทุนจากจีน
และต้องแบกรับความเสี่ยงจากเศรษฐกิจจีนโดยตรงซึ่งกัมพูชาไม่ใช่กรณีเดียววิกฤตหนี้ของบริษัทอสังหายักษ์ใหญ่ของจีนอย่าง Country Garden ก็ส่งผลกระทบมายังมาเลเซียที่โครงการ Forest City มูลค่า3 ล้านล้านบาทในรัฐยะโฮที่ตอนนี้น่าเป็นห่วงเป็นอย่างมากค่ะถ้าท่านผู้ชมชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ